ดูตัวขาวพ่อเนี่ยง่ายมากเนี่ยก็บีปากมันอีกปากก็บอกเนี่ยน้องอ่านเนี่ยนี่มีพวกเอเดนเนี่ยมีแล้วยังเหมือนมีตัวมาเขาอย่างนี้อยู่ว่ะมีปนมันจะเจ้าข้อก้อนหนูเลยลูกกู้บัดเจ้าค่ะตายเนี่ยดอกจอไม่ว่าอะไรว่าจอเนี่ยบัดเจ้าค่ะ40 ปีแต่ว่าเป็นโรคทุกวันเนี่ยพวกเราเขาก็หันตัวแม่นั่นกันเลยไงเนี่ยไปเป็นบาดกี่มือเจ้าเจ็บปวดหินมือปึ๊ดต้มเลยเจ็บมันขึ้นมาเลยเชื่อว่าโรงพยาบาลนี่จะไปเสียดีต้องมาเสียกินงานปากงานคอแล้วก็มีเองโอ้ยถ้าที่ทานไม่กลับไม่หามาบอกมึงดีเด้อห้องใส่แง่งอย่างนี้นั่งเพราะนั่งไปเพราะมันมานั่งนี่เลยแม่หนูอะไรพูดมาเลยนี่ในกระดาษพูดบ้างหลังโอ้ยคิดว่า40 ปียังไม่ตายมาท่านเราเนี่ยเศร้ามึงดีเด้อว่าที่บุญหาว่าแล้วท้าให้ผู้สังฆทานว่าไอ้น้องบาทเงินบาทสิคู่มันมีเงิน9 บาทไหมผู้ตาสักเบิกกูไงโซ่เติมนั่นมาเท่ากูหมดบ่เจ็บเลยไม่กลับเขายังไม่ตายไม่มาท่านเอาไหมจอมไปสร้างก่อนกูจะแล้วนี่อย่างว่าบทแดกเลยแม่เจ้าค่ะนี่เจ้าค่ะมาเจ้าค่ะเจ็บคอนี่ก็บ่แห้งเพราะคือเขายากไหมลูกพุ่งไว้เจ้าค่ะเจ็บวันนี้แม่บ่ถ้าสักบ่สกุลเอาหนูเราจะรู้เศร้าไปจังบ่เจ็บบ่จังเลยลูกพุ่งทำจังแต่นั้นเจ้าค่ะท่านหายมันกลับมันไล่ท่านเข้าเลยโอ้ยแต่ก่อนไปสิไปหาหมอลงค่ายก็ไปเตะก็ไปมาสีนักเรียนนี่ก็เลยเขาจัดลงตะเพ่งบ้านเราง่ายเลยก็บ้านนอนนี่แหละคนนั้นแกเที่ยวมานี่เรียกงานปากงานอย่างกระโดดดูไม่อย่างนี้เลยแม่อันนี้จะเรียนไปเราไปนั่งเฝ้าหน้าบนนู้นนั่นพุทธมาเลยนี่ในแล้วพุทธมาเลยเมื่อที่จะทราบคนนั้นกันแม่ทราบบทกุศลหาแล้วเลยเศร้าเลยก็ให้ปังสุกุลมันเศร้าเลยคุณนะกูสังฆทานนี่แหละเอาเงินเต็มกูระบาดไอ้กูสันสักบัตรกูเลยหายได้พวกนั้นเลยมันนั่งสั้นปันนี่ตัวไม่ใช่หน้าอยู่นอนคิดนานนี่ดิแน่นุ่มขาปูขาปลาขาเป็ดขาไก่กินก็เหมือนอย่างที่บนไล่ท่านกันโอ้โหไม่ได้เล่นเลยอันนี้ก็นั่นแหละว่าแต่เข้าไปยกคืออาปูอาปลากินธรรมดาชาวบ้านชาวเมืองอะไรแบบนี้เป็นโลกาเมืองนี่บ่อเชื่อยังไงอาจจะปาดมือนี่ออกไปเพิ่มเจ็บหลายอย่างเงี้ยโอ้ยนี่แต่ก็มาพูดนี่ไม่อยากเลยปีเขาจะรักพวกดูโอ้ยมีพ่อแต่โอ้ยยังย่ำแล้วมีกันอยู่แต่คนย่ำไม่มีกระหม่อมไอ้คนแต่หัวได้คนแม่จ่อข้อหอยนี่คือสีปากคนนี้เลยแม่ที่บอกเลย
แกกับป้ากับข่าวป้ากับบินบาตรมูได้ยังไง40 ปีแล้วไปได้ดูน้ำท่านเลยวันเป็นจะบินบาตรบ้านนาอ่างนี่มันเป็นด่านหินเลยตัวเดียวมีตุ้มวัดแปดอยู่น้ำไหลเป็นน้ำค่ำไหลดูไปซื้อมาอยู่เต้นที่คนหนังเต้นก็นี่ไปเป็นห้วยเลือดเลยตุ่มเลยโอ้ยกระสียาใจเล่าไปเลยว่าลูกตาเนี่ยมันโอ้ยผมนี่มันได้ก็ปีจะปีมาร่วมเจอได้วันละไปบนนั้นภาษาตอนที่เก้าไปร่วมตุ่มอีกแล้วกันเลยโอ้ยว่าตอนนั้นไม่ย่างอันนี้ไม่ย่างมาเจ็บอะไรโตเจ็บแห้งแห้งเลยพ่อก็รู้จักหรือเขาเป็นกินได้อยู่เจ็บอยู่กินได้อยู่เขาอะไรนี่มันเจ้ามาโรงพยาบาลที่ได้เรียกเนี่ยโอ้ยตัวเล็กงัดปากกันยังมูไม่ยังเขาอ่ะโอ้ยติดยาว่ะกำยังลงมาเฮ็ดนี่เราอ่ะนั่งภาวนาตัวหนูโอ้ยหนูจะเล่นปืนตัวมาเนี่ยนั่นได้กับปืนเล่นกับมาหลังโอ้กูจะตอบเลยมันต้องมีเด้อเฮ็ดจะท้าหาเด้อว่าปล่อยดูพร้อมว่าไอ้ย่อมหาหน่วยเข้าโตปล่อยหอยปล่อยดูพร้อมเศร้าแต่มันนั่นเลยนะว่าเศร้าก็หมดเลยแต่เฮ็ดถึงเรื่องมันลูกไปเฮ็ดแล้วเจ็บเท่าของมันนี่เลยไม่สังเกตเบิ่งแล้วตายตัวพวกมันอย่างนั้นเหรอโอ้ยเป็นประเด็นตายมันไล่ทันแล้วนี่ว่า40 ปีไล่เบิ่งบน2 ภาษาอย่างเงี้ยจับมันก็หูเสาเมื่อแรกก็ไปแล้วเลยเห็นทหารมันเกี่ยวอะไรไหมเมื่อแรกไปดูการอันนี้เลยโอ้ยไว้จำคอมันแก่กับปลานี่ก็ว่านักกัดนี่เรารู้ว่ากับปลาแก่เราโทษดูไงแก่ว่าเป็นอะไรจริงดูไงมันก็ต้องปลาห้องเรียนว่าจนแล้วมีปากเขาว่าเฮ้ยเขาว่าอยู่มีปากข้อเจาะข้อมันจับสีกับมันยังตัวได้ไม่ได้ล่างยากได้เลยยันเดินไปที่เสื้อไหมข่าวพัดเทียนก็ไปวินบาตรโมเลย40 ปีไล่เบิ่งเลยมีเงินทำบุญบ้างผู้ที่บุกตัวตนให้เขาบ้างเฮ็ดอย่างกันได้ไหมบุกตัวตนที่เขาบ่ได้เลยบุกกรรมเขาไว้เขาเส้นบอกเส้นพวกมันทำสร้างกับคิดตัวตนในคิดเส้นรับตัวไหนเขาทำเท่าเป็นมากผู้ที่เป็นของพ่อผมมันคนนี้น้อยเลยหมดเด็กนี่ว่าจะปองหลายนี่ทุกโขาวหัวเขาเพื่อขายมันเลยโอ้หน่วยว่าจะนับไปอย่างว่างไหมไม่ห้องอาจารย์ขาอยู่เนี่ยครับแล้วตัวเดียวมันก็ยัง40 ปีไป
ตกขาเขาคือมึงก็มือหรือหัวบางเดี๋ยวมันยืดชาอยู่ตัวมันไม่อยากเลี้ยงเลยยายก็ได้ยายก็บอกวันนี้แม่เอาคนจำนี้แม่ไปไหนสาวบุญสาวกุศลอุทิศให้เขาคุ้มมือคุ้มมือเมตตาเขาคุ้มมือนี่ก็สุดเลยจะไปเปลี่ยนกันด้วยกันบอกเธอมันยังเขายังเป็นได้อยู่ไงพิจารณาเสร็จแล้วพิจารณาภาวนาบ้างนั่งภาวนาเพิ่งอย่างน้องทำกรรมกูน้องพิจารณาเพิ่งบางทีเป็นคนบอกเขาไม่ใช่เลยไหมนอนฝันแต่โอ้ยกูนั่นไม่เห็นอะไรเห็นว่าไว้หรอกเด็กใครซื้อก่อนเนี่ยผมมานอนโรงพยาบาลนั่งพิจารณาอยู่ปากก็รถเล็กน้อย4 คนมากนุ่งสุดแดงเสื้อแดงสุดแดงหมดเลยเนี่ยปากที่มันก็แดงนั่งเอาข้างใกล้โต๊ะอยู่เลยมันเอากระทิ้งสู้ถึงจะเป็นหัวนั่นน่ะกึบจะก้อนกำลังนี่ขาดเลยสมมติอย่างนี้ว่าผมจะเป็นลูกแค่น้องผมอ่านเด็กเลยเอ๊ะกูจะได้ที่ว่าผมก็ยกเลยเลยผมดูไล่ย่องเอาคนจะขามันตายทิ้งไว้ดิไงมันจะมาอยู่ดิไงดูสมมติอย่างนี้มันยกเลยก็ว่าคือมาคนจะเธอบัดนี้ว่าบอกพ่อบอกเสื้อบอกเส้นจานนี้บอกอันนี้บอกเขาหมดเลยจะให้มาหากูจะเตือนมันต้องมาครับเลยไล่ย้อนผมเมื่อเลิกไปเลิกเราเลยใครยืดเล่าน้อยกันเลยไหมที่สำคัญหลายคือการหัวขาคุ้ยกินเหมือนคนนี้ก็ไม่เอาเพราะว่าที่มันยืดขาจะประตูนั่นหมดเลยตาเข้าเสื้อกระติใช่แล้วเขากำบนข้อเอาไปมันจะจับได้ซื้อได้มันไม่ได้ปูได้กำรัดมันขาดเลยผมว่ายกเลี้ยนมันหรือมาจากเธอวันเนี่ยบอกพ่อบอกโคตรใจน้องพระบาลเนี่ยไม่ได้มาหากุยเกลือว่ะบอกโคตรดูเด้อว่ะครับเลยไล่ย่องเลยบ้านเขาจะหนีเขาหมายเลยก็จะบอกสร้างเลยไล่เตะเอาเข้าที่มันเลยปวดสิวลงไปเป็นคนเดียวหัวหมอต้องดูหมอต้องดูข่าวนี้ได้แต่ลูกเดียวไปคนเดียวพ่อหมออีนี้ลูกว่าลูกเดียวไปโอ้ก็น่าฟันไปแนวแปลกสตินี่เลยผมไม่ฝันเลยคิดสตินั่งพิจารณาอยู่นี่ว่าเดี๋ยวไปเรานุ่งเสื้อแดงว่าทุกคนสูทแดงเสื้อแดงปากเขี้ยนหัวก็แดงปากเขี้ยนข้อก็แดงเด็กน้อยมันจะใส
หันหลังเสร็จแล้วก็